พร้อมนะ1 2 3เริ่มครับน้ำแข็งเริ่มเขียนแล้วขวัญ น้ำแข็งเขียนแล้วเหรอ accept น้ำแข็งเสร็จแล้วเซนกำลังเขียนฟังก์ชันที่รับตัวแปรชื่อว่า so tired กับให้ยานะคะทุกคน คุยเยอะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ ของแห้ง ของแข็ง ของเซนของกรอบ ของขวัญ เย้ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับรายการ Com Sci The Series EP 6เราจะพาเพื่อนๆนะคะทุกคนมาโค้ดแข่งการมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนงั้นเราลองมาแนะนำกรรมการของเราก่อนนะคะทุกคนแพงนั่นเอง สวัสดีค่ะแฮงนะคะวันนี้แฮงก็จะเป็นกรรมการของ Coding Challenge Competition นี้นั่นเอง ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะชนะ รอดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอต้อนรับผู้แข่งขันคนแรกของเรานะคะ คนนี้ดีกรีไม่ธรรมดา คุณก๊อฟนั่นเอง ครับสวัสดีครับชื่อกรอบนะครับตอนนี้เรียนอยู่ปี 4 วิทยาการคอมพิวเตอร์จุฬาครับเป็นเพื่อนขวัญเพื่อนเซนเพื่อนแพงครับผมตอนนี้ก็เรียนปีสุดท้ายแล้วก็ว่างๆอ่านหนังสือเล่นเกมทำงานแล้วก็ทำโปรเจกต์อยู่เรื่อยๆครับ เอาละค่ะทุกคนพบกับผู้แข่งขันคนที่ 2ของเรา คนนี้ก็ดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงลีดของคณะวิศวกรรมนะคะทุกคนและก็คนนี้เนี่ยบอกเลยว่าโหดมาก น้ำแข็ง สวัสดีครับ ผมน้ำแข็งนะครับ มาจากวิศวะคอมจุฬานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแข่งเขียนโค้ดอัลกอริทึมกับขวัญนั่นเองครับ เอาล่ะคนที่ 3ของเรานะคะทุกคนก็คือนายเซนคนดีคนเดิม ซึ่งเซนเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่อยู่อากูด้ากับเรานั่นเองพบกันเลยกับเซนวิศวะจุฬา ส ค่ะ วัสดีครับ ก็เดี๋ยวไปดูการโคดดิ้งของพวกเรากันนะครับ เอาล่ะคนสุดท้ายนะคะไม่หนีไปไหนนะคะก็คือขวัญนั่นเองวันนี้นะคะ ทุกคนขวัญเนี่ยก็จะมาเป็นผู้แข่งขันคนที่ 4นั่นเองค่ะซึ่งเราจะมาลองเขียนโค้ดกันโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะไม่รอช้า เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนเราจะเริ่มเราจะไปอธิบายกติกากันค่ะทุกคนก็คือแมตช์แรกก็จะเป็นระหว่างน้ำแข็งกับขวัญซึ่งจะเป็นการทำ algo question นั่นเองส่วนแมตช์ที่2ก็คือระหว่างก๊อฟกับเซนแล้วเราก็จะมาทำคำถามเดฟปะแนวเดฟใช่ไหมขวัญก่อนก็ได้ พร้อม น้ำแข็ง พร้อม ก๊อฟ ครับ ปะโอเค พร้อมครับ เซนอะ ครับ ทำไม ทองก็ได้ โอเค โอเคเริ่มพร้อม คำถามแรก given an array nums for each number at a particular index in the array how many numbers are smaller than that โอเคก็คือเป็น array ที่มีความยาวเท่าตัวเดิม ใช่แล้ว แล้วก็ข้างในนั้นก็คือตัวถ้ามันอยู่ที่ตำแหน่งนั้นก็คือตัวนั้นมีตัวน้อยกว่ามันเท่าไหร่ก็ใส่เลขนั้นเข้าไปใน array ใหม่แทน ถูกต้อง แค่ทำความ นี่ เข้าใจ เอง ปลาไปนาทีหนึ่งนะครับครับ โอเค มี constraint ไหมครับ constraint ก็คือ array อ่ะมันต้องมีมากกว่า2ตัวแล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ500ตัว โอเค500กำลังสองก็คือ2 ล้าน 5 0 เอ้ยไม่ใช่2 ล้าน สบาย 5ตลบ 250,000เอง สบายสบาย A few moments later. โอเค ทุกคนพร้อมนะ1 2 3เริ่มครับ อันนี้คือเขียนเลยเหรอคะน้ำ เขีย แข็ น ง เลยน้ำแข็งเริ่มเขียนแล้วขวัญ น้ำแข็งเขียนแล้วเหรอ น้ำแข็งเขียนโพลิโนเมียลหรือเปล่า ก็เขาแค่500ตัวครับเราไม่ เขา โอเวอ เขา ร์ มี for 2 อันแล้วนะขวัญเธอถึงไหนแล้ว น้ำแข็งเขียนเสร็จแล้วเหรอ ถึงไหนแล้วถึงแล้วเหรอเฮ้ย ก็เป็นเซนว่าใครจะเขียนเสร็จก่อน มันดูโค้ดตรงไหนนะ เดี๋ยวขวัญตอนนี้น้ำแข็งมาแบบว่า brute force สุดๆเปล่า เสร็จแล้วครับก็ constraint 500ก็ทำเท่านี้ก็พ ไม่ อ เป็นไร วิธี brute force ก็คือเหมือน ก็คือมีอะไรก็ หา ทำ ไปเลย เออ อยากทำอะไรก็ทำไปเรื่อย ถ้า constraint มันได้เราก็ควรจะทำวิธี brute force ไปก่อนครับเพราะว่า ก็ คอมพิวเตอร์ iteration มันคิด แบบว่า 250,000 ยังไงมันแบบมันไม่ถึงวิอยู่แล้วอะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้แบบนี้ไปก็ได้ แต่ว่าขวัญดูจะ โอ้ย ทำแบบว่า เดี๋ยว วิธีฉลาดกว่าไหมเพราะว่าเธอมีดิกก็มาอ่ะ ไอ้ยะ ๆ มีใครอธิบายดิกหน่อยสิครับ dictionary ก็คือพจนานุกรมถ้าเรา เดี๋ยว dictionary ก็ต้องมีหัวเวลาเราจะหาความหมายของคำใช่ไหมต้องมีชื่อคำแล้วก็ความหมาย อันนี้เหมือนกันก็จะมี key กับ value คู่กันก็คือ แล้วมันดีกว่า store แบบวิธีอื่นยังไง
เพราะว่าเวลาเราเปิดหนังสือ dictionary ถูกต้องปะเราต้องการหาคำเป็นชื่อเหมือนกันเราก็ต้องการหาของเป็นคีย์ฉะนั้นเราเปิดปุ๊บเราเจอเลยมันไวมากก็คือ time complexity ในการหา value นั้นๆก็จะเป็น constant นั่นเองใช่ไหมขวัญตอนนี้ train of thought เธอคือเรามี input เป็น number of array ใช่ไหมarray of number ใช่ไหมคราวเนี้ยเพื่อจะดูว่าแบบว่าเลขไหนที่มันน้อยกว่าเลขเนี้ยเราต้องดูเราจะซอร์ตมันก่อนนึกออกไหมสมมติว่า8 1 2 2 3ซอร์ตมันได้เป็น1 2 2 3 8แล้วเลขที่น้อยกว่า3ก็จะมี1กับ2อะไรเงี้ยคราวเนี้ยมันมีเลขที่ซ้ำกันได้เราก็เลยจะทำ dictionary ที่มันจะ keep track ว่าแบบว่าเลขนี้มีเลขน้อยกว่ามันกี่ตัวเสร็จแล้วค่อยยัดกลับไปใน array ตัวใหญ่ก็คือไล่ linear อีกรอบนึงแล้วแบบเลขตัวนั้นไปดูกับเทียบกับ dictionary ว่ามันมีตัวน้อยกี่ตัวแล้วก็ยัดใส่เข้าไปแล้วก็ return คือสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเท่าไหร่ time ก็คือ sort n log n ใช่ไหมเสร็จแล้วยัดตรงเนี้ยยัดตรงลาย24ไอ้ตรงนั้นน่ะคือตอนที่เราทำ dictionary อันนั้น linear แล้วก็ตอนยัดก็ linear อีกทีก็คือ o n o log n log n ใช่ถ้าเราอยากถามว่าซอสทำไมถึงเป็น n log n แอสซูมว่าซอสที่เร็วที่สุดในโลกที่ทำ complexity มันน้อยที่สุดมันก็คือ n log n ใช่คุยก็ n log n ปะมันแล้วแต่ที่เราจะตั้งเลือกไอ้นี่น้ำแข็งเสร็จแล้วเหรอแล้วก็ลองเทสก่อนนะครับผมครับผมน้ำแข็งทำไมเธอเร็วจังน้ำแข็งกำลังจะเขียนเวอร์ชัน2 testing นะครับเพิ่งเห็นว่าทุกคนเขียนในโค้ดแลบแต่ว่าเพิ่งเห็นลิงก์โค้ดแลบเมื่อกี้เดี๋ยวแล้วคุณดูอะไรมาถึงตอนนี้คิดว่าได้แล้วครับคิดว่าได้แล้วน่าจะได้เอาเป็นว่าในเทสเคสก็ได้แล้วขวัญเธอเสร็จยังเธอ return vet เรียบร้อยแล้วนี่แล้วแต่ว่าฉันเทสก่อนรู้สึกเหมือนจะผิดเลยว่ะน้ำแข็ง code is half of your code ขวัญI know GG accept น้ำแข็งเสร็จแล้วน่าเกลียดมากโอเคแพงผ่านแล้วโอเคมีใครอยากอธิบายก่อนไหมว่าตัวเองทำไงเอาเป็นว่าของเรานะทุกคนก็คือเราซอสนำก่อน n log n ใช่ไหมเสร็จแล้วตั้งแต่บรรทัด20ไปถึง32เรายัดมันใส่ดิกก็คือเหมือนพยายามจะหาว่าแต่ละตัวมีตัวที่น้อยกว่ามันกี่ตัวอย่างเช่นสมมติว่าตัวอย่าง8 1 2 2 3ตอนซอสมันจะเป็น1 2 2 3 8ใช่ไหมแล้วหลังจาก21ถึง32ตรงเนี้ยมันจะให้ออกมาเป็นแบบเลข8น้อยกว่ามัน4ตัวเลข3น้อยกว่ามัน3ตัวอะไรเงี้ยเลข2น้อยกว่ามันตัวเดียวอะไรเงี้ยอันนี้คือดิกที่ได้ออกมาเสร็จแล้วเขาดิสนำคือแบบว่ามีเลขนี้กี่ตัวเช่นตอนอยู่ iteration ของเลข2เนี้ยมีเลข2กี่ตัวนึกออกปะส่วนเขาคือทั้งหมดโซฟามีกี่ตัว แล้วก็แบบเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ add up เพราะว่าอย่างตอนลาย26คือถ้าเกิดเลขไม่เท่ากับเลขนับปัจจุบันก็คือเราจะถือว่ามันขึ้นเลขใหม่ใช่ป่ะก็คือเหมือนเราเพิ่มเข้าไปใน dictionary แต่ว่าถ้าเกิดเลขมันเท่ากันคือมันเลขซ้ำอยู่ก็คือเพิ่มแค่ว่าเลขนี้มีกี่ตัวก็คือบวก1แล้วก็แบบไปเรื่อยๆตอนสุดท้ายอันเนี้ยคือยัดกลับก็คือ iterate ใน array นี้เสร็จแล้วก็ยัดเลขที่ถูกต้องจากข้างบนใส่เข้าไปแล้วก็ return ก็คือถ้าเมื่อกี้ที่ขวัญทำคือของถ้าเกิดว่าเป็นเอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันอันแรกก็คือว่ามันคือการ brute force ก็คือเรานั่งหาไปเลยทีละตัวถูกปะเราไล่ไปก่อนทุกตัวในนี้สมมุติว่ามันเป็น8ใช่ไหมเราก็เริ่มจาก8แล้วเราก็ไล่เลยว่า8มันมีตัวไหนมากกว่า8บ้างถูกไหมถ้าเรามานั่งไล่ก็มี1มี2มี2มี3ก็แสดงว่ามี4ตัวเราก็เก็บเอาไว้ว่ามันมี4ตัวแล้วเราก็เอาไปใส่ใน list คำตอบแล้วก็ทำเหมือนเดิม1เราก็นั่งไล่ตั้งแต่8 1 2 3 1 2 2 3มันก็ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามันก็มี0ก็เก็บไว้เป็นคำตอบ and so on ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเราก็ return อันนี้ออกมามันก็จะได้คำตอบออกมาอันเนี้ยก็จะเป็นแบบ brute force แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาดูมันมี for 2ชั้นหนึ่งมันก็ความยาวเท่ากับจำนวน list มันก็คือ n คูณ n ความตรงเนี้ยมันก็เลยเป็น n กำลัง2แต่ว่าตอนแรกที่ถามแพงไปว่ามันมี constraint ว่าความยาวของ n มันยาวเท่าไหร่ได้มากสุดมันคือแค่500ในเมื่อ500กำลัง2มันแค่ 250,000 คอมมัน handle ได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจริงๆแล้วก็ส่งวิธีนี้ไปก็ได้เพราะว่ามันก็จะมันจะไม่คิดช้าแน่ๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าสมมติว่าอยากให้มันเร็วขึ้นไปอีกจาก n กำลัง 2นี้ใช่ไหมจริงๆแล้วตรงเนี้ยน่าจะเป็นเหมือนขวัญนั่นแหละแต่ว่าอาจจะแค่เขียนคนละแบบแค่นั้นเองอย่างเช่นตรงเนี้ยเราซอร์สแต่ว่าเรารีเวิร์สใช่ป่ะหมายความว่าปกติมันจะเรียงจากน้อยไปมากแต่ครั้งนี้มันจะเรียงจากมากไปน้อยมันก็จะได้เป็น1 2 2 3แล้วก็8เอ้ยเอาไปมันจะต้องเปลี่ยนเป็น8 3 2 2 1โอเคอย่างนี้ใช่ไหมจะได้อันนี้แทนของขวัญก็จะได้เป็นอันแรกแต่ว่าถ้าเกิดว่า Yes, เรา sir. ใส่รีเวิร์สเอาไว้ก็จะได้เป็นแบบกลับหลังเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้ว่า number ก็คือเลขนั้นอย่างเช่นเลข8เนี่ยมันจะมี too smaller ก็คือจะมีจำนวนที่มันน้อยกว่ามันกี่ตัวก็เก็บเอาไว้ในนี้ใน number too smaller ใช่ไหมแล้วเราก็เหมือนเดิมเลยนั่งไล่จากตรงเนี้ยจาก8 3 2 1 2 2 1เพราะว่าพอเราซอร์สเอาไว้แล้วหมายความว่าถ้าเราดู8จำนวนที่เหลือตรงเนี้ยก็คือจำนวนที่มันจะมากกว่ามันแน่ๆถูกไหม อ๋อใช่ใช่ แล้วก็เหมือนกัน ฉลาด ถ้าเกิด มาก ว่ามาดู3ตัวที่เหลือจากมันแน่ๆก็คือมี3ตัวแน่ๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยเก็บไว้ในดิกว่าโอเค8ก็จะมีความยาวเท่ากับ4 3ก็จะมีความยาวเท่ากับ2 2ก็จะมีความยาวเท่ากับ1ถูกไหมถึงแม้ว่า2ตรงเนี้ยมันจะมีความยาวเท่ากับ2ตอนแรกที่มันจะผิดแต่ว่าถ้าเกิดมันไล่ดูตรงเนี้ย2ตัวเนี้ยก็จะมีความยาวเท่ากับ1อยู่ดีแล้วมันก็จะไปอัปเดตค่าให้มันถูกแน่ๆเพราะว่าเราไล่จากมากไปน้อยแล้วแล้ว1มันก็จะไม่มีความยาวถัดไปแล้วดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้ dictionary ที่ได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วแต่คราวนี้เราได้ dic ก็ตามแต่ว่าเราต้องการ list ที่มันเรียงลำดับ order เดิมใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะมาเรียงเป็น8 3 2 2 1ไม่ได้เราก็เลยทำ reverse โดยการใช้ inline array มันก็จะดู clean ขึ้นจากเดิมนิดนึงก็คือว่าเราเนี่ยกำลัง iterate ไปตาม number นะก็คือเริ่มจาก8ไป1ไป2ไป2ไป3ใช่ไหมแต่ว่าเราจะแปลงจากตัว number นั้นน่ะให้เป็นคำตอบที่เราต้องการเราก็เลย return number to smaller ออกไปให้ตรงนั้นมันก็จะได้เป็นคำตอบที่เราต้องการนั่นเองครับผมโอเค สุดยอดเย้ ก็การแข่งขันของเรานะคะทุกคนไม่มีแพ้และไม่มีชนะนะคะเป็นการแข่งขันที่ไม่มีแพ้ไม่มีชนะ โอเคตบมือเอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งจบไปสำหรับพาร์ทแรกของเรานะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเข้าพาร์ทที่2ของเราซึ่งเป็นพาร์ทอะไรคะแพงพาร์ทเดฟนั่นเองนะคะถูกต้องค่ะซึ่งวันนี้นะคะกรรมการหลักของเรานะคะก็คือนายน้ำแข็งนราวิทย์ชุติสินนะคะจะมาอธิบายโจทย์ให้ฟังเริ่มเลยค่ะโอเคครับ ที่มาเป็นกรรมการเพราะว่าไม่มีอะไรครับอยากเป็นบ้างโดนคนอื่นแกล้งมาบ่อยโจทย์มีอยู่ว่าเราจะให้ implement ฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยเดฟพวกเว็บเนี่ยน่าจะรู้จัก Lodash เนี่ยจะเป็นแบบว่า utility function ในการทำหลายอย่างมากหนึ่งในนั้นนะครับก็คือการที่เราจะฟิลเตอร์ collection นี้ได้โอเคเอาละค่ะก็น้ำแข็งอธิบายเสร็จแล้วนะคะทุกคนทั้างนั้นเรามานับ3 2 1พร้อมกันนะคะเขาดาว3 2 1เริ่มโค้ดได้เซนกำลังเขียนฟังก์ชันที่รับตัวแปรชื่อว่าโซไทยกับให้ยาทุกคนไม่เยอะส่วนฝั่งของก๊อฟนะคะตอนนี้เริ่มเขียนไทยกับแคทเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนต้องมี6 7 8 9 10เท่านั้นนะครับอย่างอื่นไม่ได้นะเอาแล้วผิดไม่ใช่อุ้ยตายแล้วเราจะอธิบายคำถามกันแล้วกันภาษาอังกฤษแล้วกันทุกคนเพราะภาษาไทยเราไม่เก่งเลย At a particular index in the array find the number อย่าขำอย่าขำดิให้ขวัญ